จังหวัดสระบุรีแจ้งเตือนเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากช่วงวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2569 ข้อควรปฏิบัติ 1. ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการ 2. ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก 3. ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มจากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรีสายด่วนนิรภัย1784